มื่อก่อนก็จะมีเพื่อนเรียกว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วนครับนูนิวโชคร้ายที่เป็นคนที่ถูกบูลลี่หนักเฟลอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าเป็นร้องไห้ครับแต่พอได้ปล่อยออกไปมันก็ดีขึ้นครับ เป็นห่วงความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันรักกันไหม รักแรกครับกลัวไหมที่ไม่ดังเท่ากับเรื่องก่อนหน้านี้ก็กลัวครับเราแค่กลัวเขายังไม่บอกดีกว่าครับสวัสดีครับนุนิวชวดินครับตอนนี้อยู่กับผมในรายการวันบันเทิงทอล์คครับ当山河破碎的风飘去我陪你晚上漂泊风声会让我伴你每封宿命不是我们远隔天涯跨越海角去寻你这天冲浪走完冲沙我陪你สวัสดีครับนุนิวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันบันเทิงทอล์กนะครับครับวันนี้มีโอกาสก็เลยแบบขอคุยยาวๆอยากทำความรู้จักนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มทำความรู้จักอันดับแรกก่อนเลยนุนิวชื่อจริงนามสกุลจริงพี่อ่านนามสกุลอ่านว่าอะไรวะสะกดกลัวอ่านผิดชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อว่าอะไรก็ชื่อชวรินทร์เพลิดพิริยวงศ์ครับใช่แต่จะมีบางคนอ่านนามสกุลเพริสพิริยวงศ์ครับเพราะว่าเขียนอ่านว่าเพริสได้ครับเพริสพิริยแต่จริงๆอ่านว่าเพลิดครับแล้วก็ตอนเรียนรดตอนนั้นคุณครูที่เป็นทหารครับก็เรียกผิดเหมือนกันครับอ่านว่าเพริสเหมือนกันครับผมก็แอบเขินๆนิดนึงครับนุนิวเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าช่วงวัยเด็กของนุนิวเป็นยังไงบ้างครับวัยเด็กเลยก็จริงๆตั้งแต่เด็กนู้นจะอยู่กับคุณยายกับคุณตามากกว่าครับเพราะว่าทุกวันคุณพ่อคุณแม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกครับซึ่งที่บ้านก็จะมีแค่คุณตากับคุณยายนี่แหละครับก็โตมากับคุณยายมาเรื่อยๆคุณยายก็จะคอยเลี้ยงดูมันตลอดเลยทำอาหารให้ทานแล้วก็ดูแลทุกๆอย่างเลยครับแต่วันหนึ่งก็คุณตาก็เสียไปซะก่อนด้วยครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่คุณยายแล้วครับแล้ววันหนึ่งพอเราเริ่มโตขึ้นผมเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าจะไม่พอเริ่มจะไม่พอสำหรับเราแล้วครับเติบโตขึ้นก็คุณพ่อคุณแม่ก็ออกมาสร้างบ้านใช่ครับออกมาหาบ้านใหม่อีกที่หนึ่งครับพี่น้องกี่คนครับมี2คนครับผมเป็นน้องคนเล็กครับแล้วก็มีพี่ชาย1คนครับอายุห่างกันไหมครับ3 ปีเองครับ3 ปีก็เป็นเพื่อนกันได้ก็หรือว่าไม่เป็นจริงสนิทกันมากเลยครับสนิทกันแบบว่าคุยได้ทุกเรื่องจริงๆครับน้องชื่อนูนิวพี่ชื่ออะไรฮะทำไมอ่ะไม่มีความพ้องจองอะไรกันทั้งสิ้นเลยครับพี่ผมชื่อตีครับพี่ตีใช่ครับพี่ตีจริงๆตอนแรกไม่ได้ชื่อตีครับอีกชื่อนึงแต่ว่าหน้าเขาตีมากจนเพื่อนเขาอ่ะเรียกแต่ตีใช่ครับจนเปลี่ยนชื่อไปเลยส่วนของผมที่ชื่อนูนิวครับก็มาจากว่าเป็นลูกคนใหม่ครับน้องแม่ก็เลยให้ชื่อนิวละกันตีกับนิวนะครับพี่เห็น energy ความสดใสมีพลังบวกแบบนี้พี่อยากจะให้นุนิวลองย้อนกลับไปดูซิว่าอะไรที่มันทำให้เรากลายเป็นเด็กที่ดูเป็นคนมีพลังบวกจริงๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าที่บ้านปลูกฝังมาด้วยแหละครับว่าไม่อยากให้มีปัญหากับใครครับอันนี้ตัวผมก็เหมือนกันครับจริงๆคุณพ่อคุณแม่จะคอยบอกว่าจริงๆผมอะทำอะไรก็ได้แหละแต่แค่อย่าไปทำให้เดือดร้อนคนอื่นครับมารยาทการเคารพผู้ใหญ่การไหว้เนี่ยมานุนิวไหว้พี่ตลอดเลย ขอโทษครับ สวัสดีครับเป็นมารยาทที่ดีมากๆตอนเรียนมัธยมเรียนที่ไหนนะครับเรียนที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมรุ่นน้องบางประกอบก็กรี๊ดแล้วเนาะแบบพี่นุนิวน่าจะมีรู้จักบ้างเลยครับ ไม่หรอกอย่าถ่อมตัวพี่ว่าโอ้โหรุ่นน้องน่าจะกรี๊ดว่ามีรุ่นพี่แบบโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วอะไรแบบนี้กันครับตอนเรียนเป็นยังไงบ้างอ่ะมีชีวิตวัยเรียนของเราเป็นเด็กหน้าห้องหรือเป็นเด็กกิจกรรมหรือว่าชอบทำอะไรตอนเรียนโอ้จริงๆเป็นทุกอย่างที่พี่โตพูดมาเมื่อกี้เลยครับก็ตั้งใจเรียนครับตั้งใจเรียนพอสมควรเลยครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างซีเรียสกับการเรียนครับมาจนถึงช่วงมหาวิทยาลัยก็ซีเรียสเหมือนเดิมครับเพราะเขาบอกว่าเขาจะคอยบอกเสมอว่าอยากให้ผมเรียนไปได้ให้ดีที่สุดครับเพราะว่าเหมือนความรู้จะอยู่กับเราไปตลอดอย่างนี้ครับวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องได้นำความรู้นั่นแหละมาใช้ในการหาเลี้ยงชีวิตหาเลี้ยงตัวเองครับมันเป็นประโยชน์มากๆเลยกับการที่เราเริ่มเรียนภาษาจีนตั้งแต่ม.1 นะครับวันนี้คุณได้ใช้ภาษาจีนที่คุณ
เรียนมาตั้งแต่ม .1 อ่ะ ใช่ครับ รู้สึกว่าไม่เสียดายเลยครับที่เรียนมา รู้สึกว่าดีใจยิ่งดีใจกว่าเดิมอีกครับที่ได้เรียนภาษาจีนมาครับ แล้วอย่างนี้มีการได้แบบสื่อสารกับแฟนคลับจีนก็เป็นเรื่องที่สบายมากขึ้นเลยใช่ไหม ใช่ครับสบายมากขึ้นจริงๆครับก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้เรียนภาษาจีนมาจะคุยกับเขายังไงครับ คุณเรียนมาตั้งแต่ม ใช่ครับ .1 มันก็ทำให้คุณรักภาษาจีนแล้วต่อไปเนี่ยอนาคตไปทำงานที่จีนนี่มันก็เป็นการเรียนรู้ภาษาจีนไปเรื่อย จริงๆเคยฝันไว้เหมือนกันครับว่าอยากจะเรียนปริญญาโทต่อที่ประเทศจีนด้วยครับ โอ้ อยากจะไปอยู่ที่นู่นเลย เพราะว่าไปอยู่ที่นู่นยังไงก็ได้ใช้ภาษาอยู่แล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ไทยอาจจะก็ได้ใช้บ้างนะครับแต่ว่าจะไม่ได้บ่อยเท่าไหร่ ซึ่งเวลาไม่ได้ใช้จะลืมครับลืมหมดเลยครับ ๆ เพราะฉะนั้นแฟนๆจีนทักมาคุยกับนุ้นนิวได้นะครับ ครับ นะฮะ อย่างเวลา จะได้ฝึกภาษาไปด้วย ใช่ครับเวลาตามงานอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ใช้ภาษาจีนคุยกับเขาอยู่เหมือนกันครับหรือเวลาวิดีโอคอลกับพวกเขาอย่างเงี้ยครับก็จะคุยกันสนุกเลยครับ สมมติว่าเราอยากจะคุยกับเขาเป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยบอกอะไรเขาสักหน่อยที่เขาติดตามเรามาความรู้สึกเราที่มีกับเขา อันนี้เป็นภาษาจีนส่งไปถึงเขาเลยเนี่ยอ่ะ 大家好，ลิลินนะ 谢谢大家一直以来的支持นะครับ希望大家以后会永远在我身边呢不要离开我呀然后我很爱大家非常非常爱大家ครับ พูดว่าอะไรครับ บอกว่าก็สวัสดีครับผมลินลินครับแฟนคลับเป็นแฟนจะเรียกว่าผมว่าลินลินครับ ก็บอกว่าขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อยากให้อยู่กับผมตรงเนี้ยไปตลอดเลยครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะแล้วก็ผมก็รักทุกคนมากๆเลย โอ้ยไม่ได้พูดเก่งอย่างเดียวแต่อ้อนเก่งด้วยนะฮะ ชอบอ้อนครับ ชอบอ้อน ใช่ครับ อ้อนใครเป็นพิเศษไหมฮะอ้าวกลับมาที่ชีวิต อันนี้เรื่องภาษาจีนไปแล้ว เด็กเนิร์ดไหม เนิร์ดไหมไม่ขนาด มอง นั้ เป็น นเนิ ค ร์ด รับ ไหม ไม่เนิร์ด ไม่เนิร์ดขนาดนั้นครับ จะมองว่าตัวเองเป็นเด็กที่ จะพูดก็ค่อนข้างเรียบร้อยก็ได้ครับ ค่อนข้างเรียบร้อย ใช่ครับเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ อย่างเวลาพูดก็จะไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ครับ เป็นคนที่แบบว่าดูแบบน่ารักน่าแบบคืออ่อนโยนอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า คุณดูเป็นคนอ่อนโยนอ่ะ ผมว่าเพื่อนๆต้องรักคุณมากๆแน่ ก็ไม่รู้ว่ารักไหมครับ แต่ก็น่าจะรักแหละครับ ๆถามเขาเลยถามมันกล้อง รักกันไหม รักแหละครับ รักแหละรักแหละ ไม่เมือนกันครับ เพราะพี่รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆกับคุณแล้วมันสดใสอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีพลังลบอ่ะ ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะแผ่อะไรที่ไม่ดีออกไปให้คนอื่นเท่าไหร่ครับ อย่างเวลาที่มีอะไรเครียดอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราไม่สนิทจริงๆ ถ้าเราไม่สนิทใจกับคนคนนั้นจริงๆ เราก็ไม่อยากจะเล่าครับเพราะว่าเราไม่อยากจะเอาพลังลบๆไปแผ่ให้เขาครับ เอาแล้วเวลาเรามีปัญหา เราปรึกษาใครอ่ะ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้มากกว่าครับ จะเก็บไว้คนเดียวมากกว่าครับก็ถ้าเป็นช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องการบริหารเวลาแหละครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรียนด้วยครับ เรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย เวลาก็จะชนกันครับ แล้วยิ่งช่วงสอบอย่างเงี้ยครับจะค่อนข้างเครียดพอสมควรเลย อยากจะจริงๆผมก็อยากระบายครับ แต่ว่าไม่ค่อยอยากระบายกับใครสักเท่าไหร่ครับ แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาก็พยายามเคลียร์ตัวเองครับ พยายามคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็คงผ่านไปได้ครับ แล้วก็เราก็พยายามพยายามมั่นใจตัวเองว่าเราทำได้ ผมมาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกลัวว่าตัวเองจะทำออกมาไม่ได้ครับแต่ว่าเราก็พยายามมั่นใจตัวเองพยายามคิดบวกเข้าไว้ครับว่าเราทำได้แหละเมื่อก่อนผม ตัวเล็ก เฮ้ยเมื่อก่อนตัวใหญ่มากเลยครับ รอไม่น่าเชื่อ ใช่ครับเมื่อก่อนผมตัวใหญ่มากๆเลยครับเพราะเมื่อก่อนทานเยอะแล้วไม่ชอบออกกำลังกายครับจนคุณพ่อต้องบังคับให้ออกกำลังกายจนเริ่มผอมลงครับเมื่อก่อนก็จะมีเพื่อนเรียกว่าไอ้อ้วนครับ เพื่อนๆจะเรียกว่า บางทีก็แบบไอ้อ้วนมีบ้างครับ มีบ้างแต่บางทีก็เล่นๆดูเอ็นดูอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้ทำให้ก็ทำให้ผมมั่นใจน้อยลงนะครับแต่ถ้าเรียกน่ารักก็โอเคแต่ก็ไม่ได้โอเคขนาดนั้นครับ เพื่อนแทนที่จะเรียกชื่อนิวเรียกอ้วนอย่างเงี้ย
มันรู้สึกยังไงกับเรามันยิ่งทำให้เราไม่มั่นใจไหม จริงๆ เพื่อนไม่ได้ล้อเยอะขนาดนั้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีโดนแบบนั้นจริงๆมันทำให้ผมเฟลมากๆแล้วเราแบบอาจจะไม่อยากเจอเพื่อนเลยก็ได้ นี่นูนิวกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่านูนิวโชคร้ายที่เป็นคนที่ถูกบูลลี่หนักๆมันอาจจะส่งผลกับเราในทางสภาพจิตใจเลยก็ได้ คิดว่าส่งผลแน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่มั่นใจอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีคนมาล้ออย่างเงี้ยครับยิ่งทำให้เราไม่โอเคเลยครับ หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่ประสบ อาจจะเป็นคนที่เจอถูกบูลลี่ บางคนอาจจะเผลอไปบูลลี่เพื่อนโดยที่บางทีก็นึกว่ามันสนุกแหละในมุมของเรา วันนี้เรามีเสียงที่ดังขึ้นแหละ เราอยากจะแชร์ยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ จริงๆสำหรับคนที่ถูกบูลลี่ครับก็จริงๆบูลลี่เรื่องรูปร่างหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับจริงๆอยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองครับอย่างถ้าเรื่องรูปร่างอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจคำพูดของใครเลยก็ได้ครับเพราะยังไงก็เป็นตัวเราเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเท่านี้ก็พอแล้วครับเขาจะว่ายังไงก็รับฟังแหละครับแต่ว่าอย่าเก็บไปใส่ใจดีกว่าและถ้าในมุมของเด็กๆหรือวัยรุ่นที่อาจจะเผลอพี่ใช้คำว่าเผลอแล้วกันเพราะพี่เชื่อว่าเด็กๆหลายคนไม่ได้ตั้งใจหรอกที่จะไปบูลลี่แต่มันอาจจะเป็นความคึกขนองความรู้สึกว่าเอ้ยไอคนนี้มันแปลกกว่าเราจังเลยอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยเผลอพูดคำที่เขาคิดว่ามันสนุกไปทุกวันนี้เราเรียกมันว่าบูลลี่แล้วนะมันเป็นคำที่รุนแรงมันอาจจะไปกระทบจิตใจแบบที่นิวบอกนี่แหละอยากจะบอกอะไรในฝั่งของคนที่เป็นผู้พูดอยากให้ทุกคนเอาใจเขาลองคิดดูว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราครับว่าถ้าเราโดนล้อหรือโดนว่าบ่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราจะโอเคหรือเปล่าซึ่งถ้าเราไม่โอเคแล้วคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะโอเคด้วยเหรอคนอื่นเขาต้องไม่โอเคด้วยกันอยู่แล้วครับระวังคำพูดด้วยครับใช่แล้วก็ถึงจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะแต่เราไม่รู้เลยว่าการที่ไม่ตั้งใจของเราพอเราพูดออกไปแล้วคนฟังได้ยินแล้วคนฟังเขาจะคิดยังไงบ้างเขาจะเก็บไปเครียดเก็บไปคิดอะไรภายหลังหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับคนพูดไม่ได้คิดเนาะแต่คนฟังบางทีมันมีแผลไปแล้วอะใช่ครับไม่ได้แค่ตั้งเป้าแค่ให้เรียนให้จบเพราะแค่คุณไปสอบก็น่าจะจบแล้วแหละเพราะเกรดคุณทำมาดีอยู่แล้วแต่คุณอยากทำให้มันถึงจุดที่คุณจะภาคภูมิใจกับมันคือเกียรตินิยมอันดับหนึ่งยิงช่วงมิดเทอมคะแนนก็ไม่ค่อยจริงๆไม่ได้พึงพอใจสักเท่าไหร่ครับเราก็เลยอยากทำช่วงไฟนอลให้ดีก็เลยเครียดเพราะว่าช่วงนั้นงานก็รุมเร้ามากๆครับเวลาอ่านหนังสือก็กระชั้นชิดมากๆด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะเวลาอ่านก็ไม่มีก็กลัวทำไม่ได้ด้วยก็เลยร้องไห้ครับแต่พอได้ปล่อยออกไปมันก็ดีขึ้นครับเราก็กลับมาฮึบอีกรอบหนึ่งว่ายังไงเราก็ต้องสู้มันจะจบอยู่แล้วครับเทอมสุดท้ายแล้วสอบครั้งสุดท้ายแล้วของเทอมนี้ยังไงเราก็ต้องผ่านมันไปครับแต่จริงๆแล้วนูนิวไม่ต้องเครียดก็ได้นี่ครับเพราะว่าคะแนนคุณก็ดีอยู่แล้วแค่คุณไปสอบให้มันพอผ่านไปได้แบบนี้คุณไม่เห็นต้องเครียดขนาดนั้นเลยทำไมคุณถึงให้ความสำคัญกับการที่คุณจะไปสอบไฟนอลครั้งนี้และอยากได้เกียรตินิยมมาทำไมคุณถึงให้ความสำคัญขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองครับว่าเราก็ตั้งใจเรียนมาพอสมควรเลยตลอด3 ปี 3-4 ปีที่ผ่านมาครับถ้าเราได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยครับมันจะยิ่งทำให้เรายิ่งภูมิใจขึ้นอีกว่าความตั้งใจเรียนของเราความพยายามของเราที่ผ่านมามันทำให้เราได้รับสิ่งนี้มาครับซึ่งถ้าเราหลุดไปก็เสียใจครับเสียใจแต่ก็อย่างน้อยก็ยังได้เกียรตินิยมอันดับ2นะครับ แต่ก็เสียใจอยู่ดีครับแต่เราก็อยากจะทำให้ได้แหละครับแสดงว่านูนิวเป็นคนจริงๆนั้นเนี่ยถ้าพูดมาขนาดนี้แสดงว่านูนิวเป็นคนที่วางแผนกับการเรียนเป็นสเต็ปแล้วก็ตั้งใจกับมันมากๆเลยสอบไปแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยเป็นไงโล่งเลยครับหลังจากนี้ก็ไม่มีเรียนแล้วครับมีเหลือแค่ทำงานรอลุ้นเกรดไหมครับหรือว่าเกรดออกแล้วครับ แต่ว่ายังไม่บอกครับ เก็บไว้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆดูยังไม่บอกดีกว่าครับเก็บไว้ให้ลุ้นดีกว่ารอมอประกาศดีกว่าครับแต่ไม่ว่าคุณจะได้เกียรตินิยมอันดับ 1 อันดับ 2หรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ว่าคุณน่าชื่นชมในเรื่องของการเรียนจบแล้วยังไงต่อครับสำหรับถ้าเป็นบัณฑิตทั่วไปแล้วเนี่ยจบแล้วจะไปทำงานอะไรอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาทำงานอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วใช่ครับทีนี้ก็จะต้องถามว่าแล้วมีเป้าหมายอะไรในวงการบันเทิงสำหรับนูนิวครับ
ซีรีส์นิ่งเฮียที่ผ่านมาเมื่อต้นปีเนี้ยเป็นก้าวแรกของผม เป็นซีรีส์เรื่องแรกซึ่งทำให้คนรู้จักผมเยอะขึ้นมาจนถึงตอนเนี้ยเราไม่จริงๆผมก็แอบรู้สึกว่ามันเกินกว่าที่เราคาดไว้เยอะมากๆเลยครับเราไม่คิดว่าเราจะมาได้ถึงตรงเนี้ยเร็วขนาดนี้ภายในระยะเวลาเท่านี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นเป้าหมายหลังจากนี้ก็คงเป็นทั้งร้องเพลงแล้วก็แสดงนะครับใช่จริงๆอยากทำทั้งสองอย่างเลยครับแต่จริงๆโอกาสไหนเข้ามาก็อยากจะลองเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ผมประสบการณ์การทำงานยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ถามถึงเรื่องงานละครดีกว่าครับอันนี้เป็นคำถามที่ส่วนตัวอยากจะถามมานานมากแล้วกับนักแสดงซีรีส์วายที่โด่งดังมากๆนักแสดงซีรีส์วายเนี่ยเขาก็จะดังกันมาเป็นคู่เนาะเวลาคุณไปไหนเขาก็เรียกซีนุนิวนะครับมันจะแยกกันไม่ออกเลยอะสำหรับคนที่ชอบละครของคุณชอบซีรีส์ของคุณณวันนี้ซีรีส์มันจบไปแล้วแต่ความฟินความจิ้นมันยังอยู่ทีนี้ในการไปทำงานต่อไปอะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องไปรับบทคู่กับคนอื่นๆเฮ้ยคุณอยากจะสื่อสารอะไรไปกับแฟนๆของคุณทั้งแฟนของนูนิวทั้งแฟนของซีหรือแฟนซีนูนิวอย่างเงี้ยกับงานต่อไปของคุณจริงๆคุยกับเฮียตลอดเลยครับว่าเฮียก็พี่ซีครับเฮียคุยกับเฮียตลอดเลยว่าอย่างตอนนี้คือเราก็หลังจากมีนิ่งเฮียเสร็จปุ๊บเราก็ทำงานด้วยกันคู่กันมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ครับจะมีเริ่มจะไปเล่นละครหรือว่าเล่นซีรีส์นอกค่ายแล้วครับวันนี้ก็ต้องไปเล่นกับนักแสดงคนอื่นๆก็คุยกับเฮียตลอดครับว่าก็การแสดงก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆเล่นกับใครก็เป็นการแสดงครับก็มองว่าเป็นศิลปะเป็นผลงานที่หนึ่งของเราที่อยากจะตั้งใจทำให้เต็มที่กันทั้งคู่อยู่แล้วครับใช่ครับคิดว่าแล้วก็แฟนคลับส่วนใหญ่ก็เข้าใจครับแล้วก็เขาก็สนับสนุนพวกเราเต็มที่อยู่แล้วครับในทุกๆผลงานจริงๆก็เอาความรู้สึกจริงๆเลยกลัวไหมที่เขาจะไม่จิ้นไม่อินและกลัวไหมที่ผลงานเรามันจะไม่ดังเท่ากับเรื่องก่อนหน้านี้ก็กลัวครับเราแค่กลัวเขาหายไปจากเรากลัวเขาหายไปจากเรากลัวเขาไม่อยู่กับเราต่อครับจริงๆเรามีแฟนคลับอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะอยู่กับเขาไปได้ให้นานที่สุดครับแต่ก็ถ้าจริงเราก็อยากให้เขาสนับสนุนทุกผลงานของเราเลยครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจจะทำออกมาทุกชิ้นอยู่แล้วครับกลัวจริงๆเหรอกลัวไหมเพราะว่าคือนุ่นนิวอ่ะมันดังมากเลยมันเหมือนพลุอ่ะที่คุณถูกจุดขึ้นมาแล้วคุณก็สว่างสวัยเลยอ่ะแต่พลุมันจุดแล้วมันหายไปไงทีนี้มันจะมีลูก2ลูก3ลูก4ขึ้นมาอีกไหมอันเนี้ยนี่ก็แล้วแต่ผลงานเลยครับ จริงๆผลงานที่ผมทำแต่ละชิ้นน่ะตั้งใจที่สุดแล้วครับแล้วก็ทำกันบ้านฝึกฝนมาตลอดครับตั้งใจทำก็ถ้าทุกคนชอบก็จะดีใจครับแต่ว่าถ้าเขาอาจจะไม่ชอบหรือว่าอะไรเงี้ยครับจริงๆเราอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมยังสามารถพัฒนาไปได้อีกในหลายๆอย่างเลยครับเป็นห่วงความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องพลุที่มันสว่างไสวสวยงามถ้าพลุลูกต่อไปมันจุดแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณเคยได้รับอ่ะมันจะมีผลกระทบกับคุณไหมก็คุณว่ามันจะมีไหมก็คงเฟลอยู่แล้วแหละครับแต่ว่ายังไงก็ต้องไปต่อครับมีโปรเจกต์อะไรที่พอจะบอกเราได้บ้างณวันนี้ถ้าที่บอกได้ก็เร็วๆนี้เลยครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื้อภาคพิเศษครับก็ใน YouTube เลยครับ Mandy Channel ครับเหมือนตอนที่ภาคปกติออนแอร์เลยครับใน YouTube ก็จะออนแอร์ภายในปีนี้นะครับคาดว่าภายในปลายปีนี้แน่นอนครับแล้วก็เพลงน่าจะทำเสร็จต้นปีใช่ครับภายในต้นปีคิดว่าได้ปล่อยแน่นอนครับซิงเกิลเดี่ยวของเราใช่เป็นซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกครับอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลยครับแบบใหญ่ๆ Impact ก็ดีครับ แต่น่าจะกดดันมากๆเลยครับถ้าเกิดได้ไปถึง Impact ขนาดนั้นนะครับฝันไว้ฝันเหมือนกันครับฝันไว้ว่า Impact ใช่ครับหรือถ้าใหญ่กว่า Impact ก็ราชมังฝันไว้จริงฝันไว้ก่อนครับวันเนี้ยเราอัดกันพี่ส้มปี65เนาะปลายปี65นูนิวบอกว่าอยากขึ้นคอนเสิร์ต Impact คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองที่ Impact จำไว้ครับต้องนูนิวพูดเมื่อกี้พี่เป็นคนพูดนูนิวพูดเลยว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรครับ
มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครับ ที่จัดที่ใหญ่มากๆ ราชมังก็ได้ครับ โอ้ทำนะ ที โอ้ มงานบอกชั่วโมงเลยเหรอฉันเหนื่อยแน่เลย ถ้ามีโอ้ แล้วจะมัง ถ้าทำได้นะครับจะภูมิใจในชีวิตมากๆครับภูมิใจตัวเองมากๆ ดีนะดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยอะแล้วก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆหลาย ๆ คนได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง เรียนจบแล้วอยากประสบความสำเร็จแบบไหน วันนี้ก็ขอบคุณนุนิวนะครับมาเป็นแขกรับเชิญกับวันบันเทิงทอล์กนะครับ ครับ ได้ ขอบคุณมากๆเหมือนกันครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอให้ประสบความสำเร็จแล้วความฝันของคุณสำเร็จอะนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆวันนี้มาเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปนี้นะครับ เชื่อว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีและคุณเหมาะที่จะเป็นไอดอลเหมาะจริงๆ เหมาะที่จะเป็นไอดอลให้กับเด็กวัยรุ่นในยุคนี้ เป็นไอดอลเลยนะครับ เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบที่คุณเป็นแบบนี้เป็นต่อไปเรื่อยๆดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอก็เธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าหรือดินจะขวางดักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับวันบันเทิงทอล์ก EP นี้ของนุนิวทำยังไงครับนุนิว ครับ ก็ทุกคนก็ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับ ว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับคลิปนี้ครับ คอมเมนต์มาเยอะนะฮะชาวจีนคอมเมนต์มานี่อ่านไม่รู้เรื่องทำไมฮะพี่อ่านไม่รู้เรื่อง แต่ผมอ่านครับ เพราะฉะนั้นภาษาจีนก็คอมเมนต์มาได้เลยพูดถึงชาวจีนหน่อย ครับ เขาคอมเมนต์หน่อย 大家请大家多多支持这个视频นะอุ๊ยอันนี้ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะครับแล้วกัน 5 4 3 2 ฝากเป็นภาษาจีนหน่อยครับ ให้เขากดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ไปถึงชาวจีนทั้งแผ่นดินเลยครับผม โอ้ยไลค์แชร์ Subscribe ไม่รู้ว่าสิครับภาษาจีนพูดว่าอะไร เอาแค่ฝากทุกคนสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันครับ ฝากไปเลยครับ ฝากไปถึงชาวจีนทุกคนเลยครับ คลิปนี้ ครับ请大家多多支持我们นะ我爱你ค่ะ รู้อย่างเดียวเลยบอกให้ 我爱你 รักมาก รักมาก ขอบ ครับ คุณครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ